ยินดีต้อนรับสู่ผู้กลุ่มเมืองสวรรค์สดใสกลิ้วลืมจะทบฟังดวงดาวเต้นรำในยามค่ำคืนการตามทางเลียบชายหาดใจเราล่องลอยในสายลมไฟนีออนสะท้อนด้วยน้ำเล่ากับสวรรค์บนดินสถานีต่อไป Banana Beach หากคุณต้องการสัมผัสบรรยากาศ Banana Beach เชิญร่วมเดินทางกับเรา และดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของถนนสายนี้ในวิดีโอ Next station Banana Beach Step into the vibrant streets where colors, flavors, and culture unfold. Take a walk through Banana Beach
สถานีต่อไปเซนทรัลเวิลด์อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ Next station Central World Don't forget to like and subscribe and we'll see you in the next video